สวัสดีค่ะตอนนี้ศาสตราจารย์ฟิกก็กลับมาแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะเอาหนังสือไปที่ห้องแมปแชมเบอร์และดูว่ามีอะไรรอเราอยู่กันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะเมื่อเราไปหาฟิกเขาจะเล่าว่ารัฐมนตรีมัวแต่พูดถึงมังกรไม่สนใจเรื่องกอบลินเลยสักนิดเราเล่าให้ฟิกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนเขาไม่อยู่ทั้งการที่เราไปคุกอัสคาบันกับเฮเลนการตามหาผีแจ็คดอการพบหน้ากระดาษที่หายไปข้างศพของเขารวมถึงแมปแชมเบอร์ที่อยู่ใต้โรงเรียนด้วยเมื่อมาถึงห้องแมปแชมเบอร์แล้วก็เอาหนังสือไปวางและแผนที่จะปรากฏขึ้นและแค่บอกว่าเรามีความสามารถซึ่งเราจะได้รับพลังเมื่อพิสูจน์ว่าเราคู่ควรเขายังบอกว่าการทดสอบ4 ครั้งจะปรากฏขึ้นบนแผนที่ในเวลาที่เหมาะสมซึ่งถ้าเราผ่านการทดสอบได้เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่หาค่าไม่ได้ซึ่งเราต้องผ่านการทดสอบด้วยตัวเองคนเดียวเท่านั้นและแค่บอกว่าเขารวมไปถึงชาวล็อกวูดที่เราเคยเห็นในอาร์เพนซีที่ธนาคารกิงกอดคือคีปเปอร์หรือผู้รักษาความรู้นี้เราตกใจว่าสิ่งที่เราทำที่ผ่านมาทั้งในธนาคารและห้องสมุดยังไม่ใช่การทดสอบจริงๆและแฮมบอกว่าการที่เราผ่านมาถึงจุดนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและการทดสอบจริงๆจะพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้มอบพลังให้ผิดคนเขาขอให้เราอดทนเพราะการทดสอบจะใช้เวลาอย่างไรก็ตามฟิกบอกว่าเราไม่มีเวลาเพราะเรามองเห็นเวทมนต์ศาสตร์มืดที่เขาเป็นสามารถใช้ได้ด้วยเหตุนี้และแค่จะเป็นสถานที่สำหรับการทดสอบแรกโดยฟิกจะช่วยเราหาสถานที่ได้แต่เราต้องทำการทดสอบด้วยตัวเองเท่านั้นการทดสอบแรกอยู่ในปราสาททางเหนือของฮอกส์มีดก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบแรกเราจะมาทำ assignment ของมาดามโคกาวะกันก่อนนะคะโดยเราจะต้องใช้ไม้กวาดบินไปเจาะบอลลูนที่สถานีรถไฟฮอกส์มีดและสนามแข่งควิดดิชอย่างละ5 ลูกนะคะสถานีรถไฟน่ารักดีนะคะใช้ได้ให้เราไม่ได้นั่งรถไฟมาเลยไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้ assignment นี้ง่ายๆเลยค่ะแค่บินแล้วก็เจาะบอลลูนให้ครบจากนั้นก็ไปหามาดามโคกาวะกันโดยเธอจะสอนเกรเซียสหรือคาถาแช่แข็งให้เรานะคะสักพักก็จะได้ assignment ที่ 2 ของโคกาวะซึ่งเราต้องทำแบบเดิมแต่เป็นสถานที่มาเป็น The Spy และหอคอย Kinbridge Tower นะคะซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วโคกาวะจะสอน Arresto Momentum หรือคาถาต้านแรงโน้มถ่วงซึ่งจะช่วยทำให้ศัตรูและสิ่งของช้าลงนะคะในตอนนี้เองเราจะเห็นไอคอนพูดคุยกับโคกาวะเราสามารถถามถึงโทโยฮาชิเทนกุทีมควิดดิชจากญี่ปุ่นที่โคกาวะพูดถึงในชั้นเรียนก่อนหน้านี้ได้เธอเล่าว่าทีมเป็นที่รู้จักจากการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงเนื่องจากสนามฝึกอยู่ท่ามกลางคลื่นทะเลและกระแสลมแรงโคกาวะถูกฝึกเพื่อเข้าร่วมทีมแต่โชคร้ายที่เธอไม่ได้เข้าร่วมเธอไม่ได้สังเกตว่าเพื่อนสนิทของเธออาสุกะกังวลอย่างมากก่อนคัดตัวเข้าทีมอาสุกะจึงแอบใส่น้ำยานำโชคในชาทั้งสองเล่นได้ดีอย่างผิดปกติเมื่อโคกาวะถามอาสุกะก็ยอมรับโคกาวะจึงถอนตัวจากการเข้าร่วมทีมเธอไม่ได้ฟ้องอาสุกะเพราะเธอคิดว่าเราล้วนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองในตอนนี้ไม่มีไซเควสอะไรเหลือแล้วเราจะไปหาศาสตราจารย์ฟิกกันนะคะเราสามารถฟาสต์แทรเวลไปอัปเปอร์ฮอกฟิลด์แล้วเดินมาจากที่นั่นได้โดยระหว่างทางเราเจอกับกลุ่มอินฟลายโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อสู้ไปสักพักจะพบว่าหนึ่งในอินฟลายคือบาร์ดอฟที่มาฝึกศาสตร์มืดกับพวกล็อกวูดนะคะเมื่อจบการต่อสู้แล้วเราก็สามารถไปรายงานแคลร์แม่ค้าในอัปเปอร์ฮอกฟิลด์ว่าเราเป็นน้องชายของเขาแล้วนะคะเมื่อเราพบกับฟิกดูเหมือนว่ากอบลินขอแรงเราจะตั้งแคมป์ที่ปราสาทเพื่อทำอะไรบางอย่างฟิกแนะนำให้เราใช้คาถาพรางตัวซึ่งถ้าเราย่องไปด้านหลังศัตรูก็จะสามารถใช้ Petrificus Totalus หรือคาถาที่ทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตชั่วคราวได้
เราจะจดหมายคำสั่งจากแลนด์ล็อกให้หาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับชื่อแต่ชื่ออะไรหรือทำไมต้องที่นี่เราก็ยังไม่รู้นะคะทันทีที่เราออกจากเต็นท์ที่มีจดหมายคาถาพรางตัวของเราจะหายไปและเราต้องสู้กับกอบลินนะคะเมื่อเคลียร์เสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าไปในปราสาทได้เมื่อขึ้นไปชั้นบนสุดเขาจะต้อนรับเราเข้าสู่ซานบาคาทาวเวอร์แห่งนี้โดยอาจารย์บาคาเป็นคีเปอร์ที่เรายังไม่เคยเจอนะคะเขาบอกว่าให้เราลงไปข้างล่างเพราะแหล่งเก็บเวทมนต์โบราณได้ถูกเปิดแล้วโดยเขาและฟิกซ์จะไปรอเราที่ห้องแมชแชมเบอร์นะคะในตอนนี้เราต้องลงไปข้างล่างและมองหาร่องรอยเวทมนต์โบราณบนพื้นนะคะซึ่งเมื่อเรากด Investigate หรือสำรวจแล้วประตูเข้าสู่การทดสอบแรกก็จะเปิดให้เราเข้าไปโดยการทดสอบจะเน้นการแก้ปริศนาเป็นหลักนะคะเริ่มจากห้องแรกเราต้องลงไปข้างล่างเพื่อสำรวจเวทมนต์โบราณที่จะเปิดสะพานให้เราข้ามไปนะคะทุกครั้งที่เราผ่านซุ้มประตูรอบๆตัวเราจะเปลี่ยนไปอย่างตรงนี้ก่อนเข้าซุ้มประตูไม่มีทางเดินแต่พอทะลุมาจะมีทางเดินไปฝั่งตรงข้ามซึ่งเราสามารถมองได้จากภาพสะท้อนจากอีกฝั่งนะคะพอผ่านมาพอเรากด Investigate แล้วก็สามารถข้ามซุ้มประตูไปต่อได้เลยนะคะSomething must be different. ซึ่งวิ่งไปเรื่อยๆเราจะพบกับพิทักษ์อ่านเพนซีฟอีกแล้วอย่าลืมว่าคาถาหลักที่เราต้องมีเลยก็คือคาถาปลดอาวุธนะคะไม่งั้นจะสู้ไม่ได้ห้องถัดไปเราจะเจอแพลตฟอร์มเหมือนในถ้ำแจ็คดอนนะคะเราก็ดึงไปยังด้านขวาของห้องเพื่อเปิดซุ้มประตูจริงๆถ้านึกไม่ออกว่าต้องทำอะไรเราก็รอตัวละครเอาบอกคำใบ้เอาก็ได้นะคะอย่างตรงนี้เราจะบอกว่าเราควรสำรวจซุ้มประตูทั้งสองด้านพอเราทะลุประตูมาอีกฝั่งมันจะไปต่อไม่ได้ทั้งที่มองจากด้านข้างนอกประตูจะเห็นทางไปต่อนะคะเพราะห้องจะเปลี่ยนเมื่อเราเดินผ่านซุ้มประตูนั่นเองดังนั้นแทนที่เราจะเดินผ่านประตูก็ต้องอ้อมซุ้มประตูเพื่อไปต่อนะคะห้องถัดไปเราเจอรูปปั้นอีกสู้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปไขปริศนาต่อนะคะในห้องนี้จุดเวทมนต์เราจะอยู่กลางอากาศข้างสะพานเราต้องดึงแพลตฟอร์มมาใกล้ๆเพื่อให้เรา Investigate ได้นะคะหากเรามองผ่านซุ้มประตูจะเห็นทางไปต่อถ้าเราวิ่งผ่านประตูไปก็จะเห็นว่าทางไปต่ออยู่สูงเราต้องหาทางขึ้นไปนะคะวิ่งผ่านประตูกลับมาส่วนของสะพานที่เราใช้กระโดดขึ้นไปแพลตฟอร์มก่อนหน้านี้จะหายไปดังนั้นเราต้องดึงแพลตฟอร์มให้เลยสะพานที่หายไปจากนั้นเราก็ต้องวิ่งผ่านประตูจากหน้าไปหลังเพื่อเอาสะพานคืนมาตรงนี้เราดึงเบี้ยวไปหน่อยเราก็ดึงใหม่ให้เรียบร้อยแค่นี้เราก็สามารถกระโดดไปแพลตฟอร์มอีกฝั่งได้แล้วตรงนี้เราสามารถปรับไปปรับมาเพื่อเก็บฮีทจากนั้นก็ดึงตัวเองไปต่อได้นะคะห้องตัดมาก็จะเจอกับผู้พิทักษ์อีกแล้วเมื่อเคลียร์หมดแล้วก็ไปต่อนะคะห้องนี้ยากนิดนึงนะคะเริ่มจากดึงแพลตฟอร์มเข้าหาตัวจากนั้นเราสามารถดึงไปทางขวาและดึงกลับมาตรงกลางเพื่อเก็บฮีจากนั้นก็กระโดดลงหน้าผาเพื่อเพิ่มใหม่ไปเลยค่ะคราวนี้ดึงตัวเองไปทางซ้ายให้ตรงกับซุ้มประตูจากนั้นดึงตัวเองเข้าหาแพลตฟอร์มอีกฝั่งของประตูดึงส่วนแพลตฟอร์มทั้งสองฝั่งใกล้กันมากพอให้เราจะกระโดดข้ามไปนะคะตรงนี้แพลตฟอร์มจะล่วงลงเร็วมากดังนั้นต้องรีบนิดนึงนะคะห้องสุดท้ายเราจะกับผู้พิทักษ์เช่นเคยนะคะข้อควรระวังก็คืออย่าขอบเพราะเราจะตายนะคะเมื่อเคลียร์จบแล้วผู้พิทักษ์อ่านเพนซิลตัวใหญ่จะกดขึ้น
รงนี้เราไม่สามารถใช้คาถาปลดอาวุธได้เพราะผู้พิทักษ์ไม่มีอาวุธนะคะแถมพลังยังโหดมากด้วยเราลองใช้คาถาใหม่อย่าง Arresto Momentum กับ Crisis ก็พอหยุดได้ชั่วคราวเท่านั้นการต่อสู้นี้ต้องอาศัยใช้คาถาหยุดผู้พิทักษ์ชั่วคราวแล้วคอยสลับกับคาถาอื่นต้องทั้งใช้เวทมนต์โบราณทุกครั้งที่มีโอกาสและดื่มพอชั่นรักษาชีวิตไปเรื่อยๆจนกว่าผู้พิทักษ์จะตายนะคะจากนั้นเราจะพบกับห้องที่มีอ่างเพนซีฟและเราจะได้เห็นความทรงจำอีกครั้งนะคะตอนนี้อิซาโดล่าเรียนวิธีเสกของต่างๆได้อย่างสวยงามแต่เธอไม่สบายใจเพราะพ่อของเธอป่วยหลังจากที่น้องชายของเธอเสียชีวิตอิซาโดล่าบอกว่าพ่อของเธอไม่ต้องการสอบสวยๆเธออยากช่วยพ่อด้วยการนำความเจ็บปวดออกไปจากตัวเขามากกว่าและแฮมบอกว่าอารมณ์ของมนุษย์เป็นสิ่งที่ยากแท้อย่างถึงพ่อมดแม่มดถึงเก่งที่สุดก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปยุ่งกับอารมณ์ของมนุษย์นะคะซึ่งเห็นได้ชัดว่าเธอไม่พอใจจากนั้นเขาคงจะตัดกลับมาที่อิซาโดล่ากลับมาที่ห้องวอร์อีกครั้งในฐานะอาจารย์วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเธอชวนทุกคนไปที่บ้านให้เราโชว์อะไรบางอย่างตอนนี้เราสามารถทะลุประตูกลับไปที่แมปแชมเบอร์นอกจากฟิกและแรงแฮมที่รอเราอยู่แล้วเราจะพบกับศาสตราจารย์ชาร์ลส์ร็อกวูด I'm a student at Hogwarts, sir. เขาบอกให้เราเก็บวัตถุที่ลอยเหนืออ่างเพนซีฟไว้ให้ดีเพราะเราต้องใช้ในภายหลังซึ่งเราจะได้ทุกครั้งที่ทำการทดสอบเสร็จนะคะและแฮมเราลองปรึกษาการเรื่องกอบลินที่เกี่ยวกับกลิ่นก่อนและภาษาที่ใช้ในการทดสอบพวกเขาจึงจะหยุดการทดสอบชั่วคราวก่อนเราถามฟิกว่าศาสตราจารย์ล็อกวูดนามสกุลเดียวกับวิกเตอร์ล็อกวูดและเกี่ยวข้องกันไหมฟิกเองก็ไม่แน่ใจและต้องการหาว่าแลนล็อกมีอะไรบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน Actually, เราเล่าว่าเราเคยเห็นเซโลนาคุยกับกอบลินที่ร้านไม่กวาดสามอันอย่างเป็นมิตร speaking to a goblin once. ซึ่งเราจะสามารถลองสืบดูได้ก่อนจะไปเราจะถามว่าเราเคยเห็นเวทมนต์หมุนๆระหว่างทางบ้างไหมซึ่งเขาบอกว่าเราสามารถใช้เพื่อเพิ่มพลังเวทมนต์โบราณของเราได้ตอนนี้เราจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะเราจะได้รับจดหมายสำหรับเควสใหม่ไม่ว่าจะเป็นเควสอัปเกรดไม้กวาดเควสจากมิสเตอร์มูนพาลงของโรงเรียนที่มีเรื่องด่วนให้เราช่วยรวมไปถึง assignment จากศาสตราจารย์โอไนหากเราเข้าไปดูที่เควสแล้วเราก็ยังมีเมนเควสอย่างเข้าเรียนบิสคลาสหรือวิชาสัตว์วิเศษวิทยาและไปคุยกับเซโลนาเพื่อหากอบลินชื่อลอตกอดด้วยนะคะดูเหมือนว่าเรามีอะไรต้องทำเยอะมากดังนั้นคราวหน้าจะมาทำเมนเควสและไซเควสต่างๆกันนะคะขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะ